เรากำลังปรับพื้นที่เพื่อทำเกษตรสวนผสมนะคะเพื่อนๆโซนด้านหน้าของสวนผสมของเรานะคะก็จะเป็นชลประทานน้ำก็มาจากน้ำตกวังหินลาดน้ำจากชลประทานที่นี่นะก็จะมีตลอดทั้งปีความกว้างของหน้าดินในส่วนด้านหน้านะน่าจะประมาณสัก100 เมตรโซนนี้นะเราจะทำแผนในเรื่องของทำเกษตรสวนผสมนะคะปลูกต้นไม้ต่างๆแล้วก็จะมีโรงเรือนสำหรับเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยตอนนี้มีต้นไม้หลายชนิดนะคะที่พ่อของเราได้ปลูกไว้มีทั้งลูกเนียงแล้วก็ต้นสตอมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมมีทุเรียนนะคะปลูกไว้ 4-5 ต้นแล้วก็มีต้นไม้อีกมากมายเลยนะคะปลูกไว้สำหรับไว้กินในครอบครัวเราเพิ่งเริ่มต้นที่จะทำเกษตรสวนผสมฝากเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ